รักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมาเมื่อมีอะไรอีกหรือเปล่าครับพ่อคิดถึงคุณมากนะพ่อรอให้คุณกลับไปหาอยู่คุณยังคิดว่าเป็นความผิดตัวเองอยู่อีกเหรอใครๆก็รู้ว่าเรื่องนี้คุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องผู้ใหญ่เป็นคนทำเรื่องนี้พ่อแม่ทำอะไรเอาไว้คนเป็นลูกหนีความรับผิดชอบไม่ได้หรอกคุณก็เลยลงโทษตัวเองด้วยการหนีมาอยู่คนเดียวแบบนี้เหรอคิดถึงความรู้สึกคนอื่นคิดถึงความรู้สึกฉันความรู้สึกพ่อบ้างเลยเหรอ2ปีแล้วนะคุณ2ปีมันนานมากเลยอ่ะ2ปีที่ผ่านมาฉันไม่เคยลืมคุณเลยบางทีคุณก็จะลืมผมได้แล้วฉันรอคุณมา2ปีนี่แหละสิ่งที่ฉันได้รับอ่ะคุณมันก็ห่วงแต่ความรู้สึกตัวเองไม่เคยห่วงความรู้สึกคนอื่นไม่เคยจะห่วงความรู้สึกฉันบ้างเลยเมื่อเช้ามีลูกค้าผู้หญิงมาถามหาคุณอัคคณีนะครับคือเขามาถามหาแต่คุณอัคคณีนะครับไม่ได้ถามเกี่ยวกับเรือเลยครับท่านสนใจเรือลำหนึ่งคนนี้แหละครับขอตัวก่อนนะครับเรือที่ชื่อว่าสลินน่ะคุณอยากให้ฉันลืมคุณจริงๆคุณจะตั้งชื่อเรือตามชื่อฉันทำไมเปล่าผมแค่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรแล้วปากแข็งเปล่ายั
จะมาเปล่าอีกเดี๋ยวปัดปัดจับจูบซะเลยนี่เฮ้ยผู้หญิงอะไรเนี่ยเอ้าผู้หญิงที่รักคุณไงคะคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้รักฉันไม่ต้องมาโกหกเลยนะฉันเนี่ยแค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไรละแม่ผมจะฆ่าแม่คุณกับคุณในท้องผมยังจะมีหน้ากลับไปพี่คุณท่านได้โหสิกรรมให้คุณกินน้ำนานแล้วยกโทษให้แม่ตัวเองเหรอคุณเอกคุณอยากให้ความผิดพลาดในอดีตของผู้ใหญ่มาทำให้ชีวิตของเราไม่มีความสุขเลยนะด้านชาไม่เคยไว้วันไม่คิดจะเปิดใจไม่คิดจะผูกพันและคงไม่มีวันที่จะรักใครเธอคือคนที่เดินเข้ามาในชีวิตฉันขอบคุณนะคะที่ตั้งชื่อเรียกชื่อฉันให้เพลินหายไปมันคือเรือลำเนี้ยเป็นเรือลำแรกที่ผมทำตั้งใจไว้ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะให้เป็นของขวัญต่อให้พยายามห้ามใจก็คงจะทำไม่ไหวให้กับผู้หญิงที่ผมรักก็หัวใจมันรักเธอไปแล้วไม่คิดจะเปิดใจเปิดรับใครเข้ามาสร้างกำแพงแน่นหนาปิดกันหัวใจเมื่อพบเธอคนนี้กลับเปลี่ยนตัวฉันไปรักของเธอสดใสดังดวงตะวันเธอคือคนที่เดินเข้ามาในชีวิตคุณออกไปประจนภัยนานแล้วนะเปลี่ยนความมืดมนให้เพลินหายไปมันถึงเวลาที่คุณจะกลับบ้านเราได้แล้วในหัวใจมันเกิดขึ้นมาเมื่อไรไม่เคยรู้ใจตัวเองต่อให้พยายามห้ามใจพ่อแล้วก็ทุกคนรอคุณอยู่มันเกิดขึ้นมาเมื่อไรไม่เคยรู้ใจตัวเองต่อให้พยายามห้ามใจก็คงจะทำไม่ไหวก็หัวใจมันรักรักที่เกิดขึ้นในหัวใจมันเกิดขึ้นมาเมื่อไรไม่เคยรู้ใจ